ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแชร์วิธีการถักกระเป๋าใส่มือถือด้วยวิธีที่ง่ายมากเลยนะคะวันนี้จะใช้ไหมพรม2สีเป็นไหมอินโดซิลขนาด4พลายเพื่อนๆสามารถใช้ไหมพรมชนิดอื่นๆที่มีหรือไหมเชือกฟอกเชือกร่มก็ใช้ได้เช่นกันนะคะใบนี้ใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์4ในการถักลายค่ะเริ่มต้นให้ถักโซ่ขึ้นมา24โซ่นะคะถัก24โซ่แล้วจับที่โซ่สุดท้ายไว้แถวแรกถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งพันเข็มกลับมาถักดับเบิลโครเชต์ที่โซ่สุดท้ายนะคะถักดับเบิลโครเชต์ในโซ่ถัดไปค่ะถักดับเบิลโครเชต์โซ่ละ1ครั้งไปจนได้ครบ24หลักนะคะเมื่อถักดับเบิลโครเชต์ได้24หลักต่อไปก็ถักดับเบิลโครเชต์ย้อนกลับในฝั่งถัดไปนะคะโดยเริ่มต้นที่โซ่แรกในฝั่งตรงกันข้ามตรงนี้นะคะในโซ่ถัดไปก็จะเป็นหลักของฝั่งตรงข้ามนะคะให้เราถักโดยการรวบปลายไหมไปด้วยเลยค่ะถักมาจนถึงหลักสุดท้ายก็จะได้ดับเบิลโครเชต์24ครั้งรวมทั้งแถวได้ดับเบิลโครเชต์48ครั้งนะคะทำการเชื่อมติดแถวบนหลักแรกก็คือหลักที่เป็นโซ่3นะคะเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเพื่อเชื่อมติดแถวค่ะต่อไปแถวที่2ขึ้นต้นด้วยการถักโซ่3ครั้งแถวนี้จะเริ่มต้นถักลายนะคะให้กลับมาถักดับเบิลโครเชต์ลงที่หลักเดิม2ครั้งถักโซ่2ขั้นระหว่างลายและกลับมาถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงที่หลักเดิมนะคะใน1ลายของเราจะประกอบด้วยดับเบิลโครเชต์ฝั่งละ3ครั้งขั้นกลางด้วยการถักโซ่2ค่ะ
ตรงนี้ถักเสร็จ1ลายแล้วนะคะลายถัดไปให้เราข้ามไป5หลักไปถักลายดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงที่หลักที่6นะคะถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งถักโซ่2ขั้นกลางและกลับมาถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งลงที่หลักเดิมค่ะเสร็จลายที่2นะคะต่อไปเราก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมเลยถักวนไปจนครบรอบในแถวที่2นะคะเมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวตรงนี้ก็จะเป็นช่วงลายสุดท้ายนะคะให้เราทำการเชื่อมติดแถวที่โซ่ที่3ของหลักแรกเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงนะคะก็จะได้รูปทรงออกมาเป็นแบบนี้ทรงตั้งขึ้นเป็นรูปแบบของกระเป๋าแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปขึ้นต้นแถวที่3แถวนี้เราจะถักสลับสีนะคะแทงเข็มในหลักถัดไปเพื่อเปลี่ยนสีค่ะหยิบไหมอีกสีมาวางทาบแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะจากนั้นเราจะถักลงไปใต้โซ่2ตรงกลางลายเกี่ยวไหมสีใหม่ขึ้นมาเลยนะคะถักควักธรรมดา1ครั้งและถักโซ่ต่อขึ้นไปอีก2ครั้งแทนหลักแรกนะคะจากนั้นกลับมาถักดับเบิลโครเชต์อีก2ครั้งถักโซ่ขั้นระหว่างลาย2ครั้งกลับมาถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งนะคะเสร็จลายแรกของแถวที่3นะคะเราจะปล่อยไหมสีเขียวไว้ที่ตำแหน่งนี้เดี๋ยวจะวนกลับมาใช้ในแถวถัดไปนะคะต่อไปเราก็ถักลายถัดไปลงตรงกลางของลายในแถวข้างล่างตำแหน่งโซ่2ตรงนี้นะคะถักด้วยลายเดิมนะคะดับเบิลโครเชต์3ครั้งโซ่2และดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะลายก็จะอยู่ตรงกลางในลายของแถวข้างล่างพอดีนะคะให้เราถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะเมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวก็ทำการเชื่อมติดแถวค่ะจากนั้นแทงเข็มในหลักถัดไปเพื่อเปลี่ยนไปใช้ไหมสีเขียวนะคะปลายไหมตรงนี้เราปล่อยไว้ในแถวก่อนหน้านี้เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วแทงเข็มลงไปใต้หลักโซ่2นะคะถักควักธรรมดา1ครั้งถักโซ่2ครั้ง
และกลับมาถักดับเบิลโครเชต์2ครั้งการขึ้นต้นแถวใหม่จะคล้ายๆเดิมกับการขึ้นต้นในแถวก่อนหน้านี้เลยนะคะจากนั้นถักโซ่2ครั้งขั้นระหว่างลายและกลับมาถักดับเบิลโครเชต์3ครั้งค่ะเสร็จ1ลายเราก็ปล่อยไหมสีชมพูไว้ที่ตำแหน่งนี้เดี๋ยววนกลับมาใช้ในรอบถัดไปนะคะถักลายถัดไปด้วยรูปแบบเดิมค่ะเราถักสลับสีแบบนี้ขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงตามที่เราต้องการนะคะตอนนี้ก็ถักขึ้นมาจนได้ขนาดความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการถักสายกระเป๋าเราจะใช้วิธีการจับไหม2สีที่เราปล่อยไว้ที่แถวก่อนหน้านี้นะคะเราจะถักรวบทั้ง2สีโดยการวกเข็มไปที่ใต้หลักตรงนี้นะคะแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาทั้ง2สีจากนั้นถักล็อกไว้1ครั้งนะคะและถักลายโซ่รวบทั้ง2สีไปพร้อมๆกันเลยนะคะถักลายโซ่แบบนี้ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะเมื่อถักสายโซ่มาได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปก็ไล่สายให้ถูกต้องและเชื่อมติดกับกระเป๋าอีกฝั่งนะคะเสร็จแล้วค่ะกระเป๋าถักโครเชต์สำหรับสายมือถือของเรานะคะถักได้ง่ายๆลายสวยเก๋เลยนะคะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถถักตามกันได้ค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะคะและฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ